วัสดีครับผมมอนเกมเมอร์นะครับวันนี้เราจะมารีวิวแอปซิม AS นะครับอันลิมิเน็ตนะครับผมนะครับสำหรับใครว่ายังไม่รู้จักซิม AS นะครับผมมีช่องจักจั่นเลยขายสบู่และสลามเจ้าสบู่สมคุณหนึ่งก็ละ50 บาทสนามกระปุกละ10 บาทโอ้โหครับไม่ต้องอ่านแล้วครับช่องจักจั่นเลยนะครับใครอยากรู้จักจั่นเลิฟก็เข้าไปได้ครับช่องจักจั่นเลิฟครับถ้าเข้าไปดูครับก็กดติดตามเขาไว้ด้วยนะครับผมกดติดตามไว้ก็กดไลค์กดแชร์เขาด้วยนะครับผมถ้าเขามีอะไรสมมติเขาลงคลิปอะไรคุณจะได้ไม่พลาดกับช่องจักจั่นเลิฟนะครับช่องนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับช่องมอนเกมเมอร์นะครับอ่ะในในไม่การเสียเวลาวันนี้เราก็จะมารีวิวกันเลยมาอันลิมิตนะครับเข้าไปแล้วกันแล้วนี่ครับ1 วันเนี่ยมีเยอะแยะไม่จำกัดก็มีนะครับ24 ถึง 39เนี่ยจะไม่จำกัดนะครับเนี่ย24 บาทกับ15เนี่ยเสียนะครับไม่ไม่จำกัดนะครับจำกัดครับลืมนะครับละ7 วันกันบ้างนะครับก็มี1 จิกไม่ใช่79อันนี้จำกัด89 ถึง150ครับรายเดือนก็มีจำกัดก็มี300 450ครับไม่จำกัดแล้วก็มีแค่นี้นะครับอ่ะไปดูเพิ่มความเร็วกันบ้างนี่นะครับเพิ่มความเร็วนะครับเยอะแยะเลยครับให้บริการหลังการขายนะครับนี่ครับอ่านกันดูเลยครับผมอ่านกันดูเลยครับผมจะไม่อ่านนะครับเหนื่อยเอสนี่บริการโอนเงินบริการโอนวันนะครับเยอะแยะเลยนะครับผมครับก็มีเท่านี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากสำหรับคลิปนี้ก็ของช่องมอนเกมเมอร์ครับก็มีแค่นี้นะครับผมถ้าชอบใจก็กดถูกใจกดแชร์กดติดตามนะครับสำหรับช่องเกมเมอร์ครับก็แค่นี้